ครับวันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์โวทูนิก E20 นะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้และก็คุณสมบัติต่างๆของมันนะครับผม1 ขวด 300 มิลลิลิตรนะครับสามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะครับการทำงานของมันง่ายๆใส่ไปในน้ำมันเครื่องนะครับก่อนเปลี่ยนถ่ายนะครับแล้วก็ใส่แค่ครึ่งขวดนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แค่นั้นนะครับประมาณ15 นาทีแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับเราใช้แค่ครึ่งขวดนะครับต่อการเปลี่ยนถ่าย1 ครั้งคุณสมบัติของมันนะครับมันจะเข้าไปทำความสะอาดล้างพวกขม่าคาร์บอนตามลูกสูบกระบอกสูบนะครับ